วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กชายหาดจากขนมในเซเว่นกันค่ะไม่ได้ใช้ตัวเค้กเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเราจะมาแบ่งโซนทะเลกับชายหาดก่อนนะคะโซนทะเลค่ะแบบก็จะใช้สีฟ้านะคะเราจะบีบครีมลงไปให้เต็มเลยค่ะจากนั้นก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยค่ะตัวนี้เราจะไม่ต้องเกลี่ยให้เรียบมากนะโซนชายหาดเราจะบีบสีขาวค่ะบีบสีขาวให้ทั่วเลยค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยค่ะเสร็จแล้วเราจะโรยทรายให้ทั่วเลยค่ะตัวทรายเราจะทำมาจากแครกเกอร์บดนะคะจากนั้นเราจะใช้สีขาวมาบีบเป็นคลื่นค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยสีขาวลงมาค่ะวันนี้เราจะตกแต่งด้วยขนมกัมมี่จากเพมอทุกคนดูสิเขามาในรูปห่วงยางกับน้องสัตว์น่ารักเราจะเอาน้องๆไปว่ายน้ำในทะเลเลยค่ะเพิ่มความเป็นชายหาดด้วยร่มค็อกเทลขอวางห่วงยางเติมลงไปอีกหน่อยค่ะเพิ่มน้องหมีนอนอาบแดดอีกหน่อยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะน่ารักมากๆเลย